เพชรไม่ใช่ลูกพ่อเพชรแล้วเพชรพูดผิดตรงไหนคะเพชรไม่ใช่ลูกในไส้ของพ่อไม่เหมือนพี่พรกับพี่พลอยเลิกพยายามกันเถอะค่ะนี่อีเพชรจะพูดเสียงดังทำไมอะฮะเรื่องเนี้ยพ่อก็ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะเพชรก็เลยต้องกลายเป็นลูกไม่มีพ่ออยู่นี่ไงพ่อจริงๆก็ไม่ยอมรับพ่อที่เลี้ยงดูมาก็ไม่รู้ว่าเพชรไม่ใช่ลูกเพชรเหนื่อยแล้วค่ะขอตัวกันนะอีเพชร